เกิดพายุฝนในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะคะโดยเฉพาะที่อำเภอเชียงแสนค่ะมีพายุลูกเห็บรุนแรงทำให้เสาไฟฟ้าหักโค่นแล้วก็มีบ้านเรือนเสียหายจำนวนมากค่ะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะเกิดพายุลูกเห็บแล้วก็ลมพัดแรงนานเกือบ20นาทีที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะเหตุเกิดช่วงเวลาประมาณ21 นาฬิกาคืนที่ผ่านมาแรงพายุทำให้เสาไฟฟ้าบนถนนเชียงแสนแม่จันทร์ช่วงบริเวณบ้านกู่เต้าตำบลโยนกอำเภอเชียงแสนหักโค่นล้มขวางถนน59ต้นนะคะรวมระยะทางยาว500เมตรทำให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องปิดเส้นทางจราจร1ช่องทางเพื่อเร่งซ่อมแซมค่ะต่อหน้ากระโดนตกของนี้ตอนนี้ไฟยังมาเลยเจ้าน่าเห็นว่ามีรถทับต้นไม้ทับรถต้นไม้ฮักลงกลางถนนนะรถต้องติดกันอ๋อทับรถเลยแบบรถมาถึงกับทับแต่การจราจรแจ่มได้ไฟฟ้าตอนนี้ยังมาเลยเนาะยังเลยเจ้าจากการสำรวจความเสียหายพบว่ามีบ้านได้รับผลกระทบจากพายุฝนในพื้นที่อำเภอแม่จันทร์5ตำบล14หมู่บ้านค่ะและพื้นที่อำเภอเชียงแสน3ตำบล10หมู่บ้านมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่า300หลังคาเรือนส่วนใหญ่กระเบื้องมุงหลังคาแตกเสียหายแล้วก็ปลิวไปกับกระแสลมค่ะนอกจากนี้ยังมีสถานที่ราชการโรงเรียนแล้วก็วัดได้รับความเสียหายจากต้นไม้หักโค่นทับอย่างน้อย5แห่งซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการสำรวจเพื่อช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูต่อไปค่ะ